ไม่ต้องพูดทางการด้วยนี่นะก็คือเราก็จะใส่นี่ลงไปนะก็คือส่วนผสมอ่ะก็คือจะมีมันฝรั่งต้นแล้วก็หอมใหญ่นะคะแล้วก็ใบชะพูหั่นซอยแล้วก็ตะไคร้กระเทียมหอมแดงนิดนึงนะคะปรุงรสด้วยลืมไปว่ามีนี่ด้วยนะมีเขาเรียกว่าอะไรนะไหวมันเลยแม่ใบมะกรูดนะคะแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลนิดหน่อยซอสซีอิ๊วขาวใส่น้ำมันหอยไหมนิดนึงนะคะน้ำมันหอยเราไม่ใส่นะคะเพราะว่าเราอาจจะมีผงปรุงรสแล้วนิดนึงนะนั่นแหละเขายัดเข้าไปในตัวไก่อะแล้วก็เราก็ยัดเข้าไปในตัวไก่ยัดเข้าที่เท่าที่ได้ยัดแน่นยิ่งดีนะคะเพราะว่าตอนแบบเวลามันสุกอ่ะมันจะแบบจุยซี่มันเถอะข้างในอ่ะใช่แล้วก็เดี๋ยวน้ำเราก็ค่อยเทเข้าไปทีหลังต้องดูหน้าคนหลอกกินนะโอ้โหเมื่อแบบว่าพ่อหิวว่ะแล้วก็เราก็มีเนยด้วยนะมีเนยด้วยใส่เนยข้างในเหรอหรือว่าใส่ข้างนอกทั้งข้างในทั้งข้างนอกค่ะทั้งข้างในตัวไก่ก็ใส่เนยเหรอใช่ค่ะก็คือใส่ในหนังได้ปะในหนังก็คือใส่ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่อีกทียัดหมดนี่เลยเหรอพยายามยัดเข้าไปให้แน่นที่สุดอะค่ะอันนี้ไก่เราซื้อจากห้างนะเพราะว่าไม่มีเวลาเนาะเราก็แบบพยายามนะให้แน่นที่สุดมันทะลุออกอีกฝั่งนึงเฮ้ยไก่ขาดแย่แล้วแม่แป๊กแล้วเริ่มมาก็แป๊กแล้วไม่เป็นไรจริงๆต้องยัดฝั่งนี้ไหมจริงๆอ่ะเพราะฝั่งนู้นมันเป็นหัวใช่ไหมเป็นหัวแต่ตอนแรกอ่ะมันตันนะแต่ต้องเอาไม้เข็มกลัดแบบพวกไม้จิ้มฟันมาจิ้มไว้ใช่ปะใช่ไม่เป็นไรแล้วก็ยัดเข้าไปพอแล้วมั้งให้แน่นที่สุดไก่ตัวแตกไก่ตัวแตกอันนี้สูตรมีสูตรหรือว่ามั่วเนี่ยถามจริงเอาเชือกมามัดอย่างเงี้ยได้อันนี้มีสูตรหรือมั่วทำเซียนเหมือนเรียนมาก็มั่วนิดนึงนะถ้าเวลาก็คือมั่วนั่นแหละจริงอ่ะกินได้ไหมเนี่ยกินได้อันนี้คือเราได้แรงบันดาลใจจากเมื่อคืนดูสารคดีมาใช่เราก็เลยวันนี้เราก็เลยแบบสารคดีเขาเกี่ยวอะไรกันไหมไม่เกี่ยวเขาแค่ใช้ไฟเปล่าเขาต้องเอามือล้วงเข้าไปในหนังไก่ไม่เหรอใช่ไหมใช่แต่ว่าเราโอ้แม่ขี้เกียจเฉยเอามือล้วงเข้าไปในหนังไก่แล้วก็ยัดมือเข้าไปเยอะเสียดายเอามือล้วงเข้าไปเลยเอานิ้วล้วงเข้าไปเลยยัดเข้าไปเลยแต่อย่าให้หนังมันขาดก็พอจะดูอยู่เชฟเกอร์ดอนดันซี่อันนี้ชื่อเชฟอะไรเชฟออลลี่เชฟดอนซ่าซัมเมอร์แอบกินอะไรอ่ะไก่ก็ทะลุไปแล้วนะซัมเมอร์แอบกินอะไรตูดไก่ก็ทะลุไปแล้วซัมเมอร์แอบอะไรไปกินอ่ะฮะแน่ซัมเมอร์แอบขโมยของกินนั่งเลยโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะถูอันนี้ถาดเนี้ยเราก็คือเดี๋ยวเราจะอบทั้งถาดไปเลยทั้งถาดเลยเหรอเราไม่ใส่ฟอยล์แล้วเหรอใส่ฟอยล์เราจะฟอยล์หอยทีนะนี่ก็ได้เหรอได้แล้วตรงนี้นะก็คือน้ำซอสที่ใส่เนยใส่ใบชะพูใส่กระเทียมเยอะๆหน่อยนะคะแล้วก็หอมขาวอ่ะหอมหัวใหญ่อ่ะนั่นแหละแล้วก็ใบมะกรูดนิดนึงนะแม่ไม่ควรกินของกินอยู่ข้างล่างแม่กินหอมใหญ่ไปแล้วนะคะแต่หมากินกระเทียมได้ไหมจะไม่ค่อยได้นะยังไงเดี๋ยวเราเตรียมส่วนที่ไม่ค่อยมีกระเทียมให้ซัมเมอร์นะครับเพราะว่าหมามันเวลากินกระเทียมไปเยอะมันจะท้องเสียนะโดยเฉพาะหมาโกลเด้นที่ชอบกินทุกอย่างแต่ว่าร่างกายอ่อนแอใช่ไหมต่อไปทำอะไรครับเนี่ยติดเตาใช่ไหมเดี๋ยวนั่นเอกสารในออฟฟิศหรือเปล่าเดี๋ยวได้เช็คหรือยังว่ามันใช่หรือเปล่าอะหาได้ส่วนไม่นะแล้วไปเอาต้นไม้จากไหนหลังบ้านใช่ไหมเนี่ยบอกตรงนะโคตรมั่วซั่วเลยแล้วใส่ถ่านไปมาแล้วไปมาคิดถึงคิมขึ้นมาเลยไปมาใส่ถ่านให้หมดเลยใส่ให้ไหมมาถือกล้องมานี่มันเจ๊พลอยเจ้าอย่างเพลิงแม่ช่วยแม่หน่อยเหรอแม่
เมื่อเมื่อไม่สนเมื่อรอกินอย่างเดียว ความพยายามก็ยังคงดำเนินต่อไป อย่างไม่หยุดหย่อน แล้วมีน้องเมื่อก็ไม่ได้ช่วยอะไรนอกจากจะยืนรอกิน มาแล้วเว้ยไฟมันมาแล้วเว้ยโอ้เมื่อมีไฟเคยฟังเพลงนี้เคยข้างๆลูกเสือปะเคยฟังเพลงนี้ปะ ปกตินะคะหน้าดำหมดวัน ให้ทำให้เปล่าแหมมีคนจะโชว์อ่ะมาบอกหมาเซ็งแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ได้กินอ่ะฮะเมื่อไหร่ได้กินหมาเบื่อเมื่อจะไม่ทนเดี๋ยวพลอยเอาอะไรมาพัดเนี่ย ก็ดักหนูค่ะ เด็กดีไม่ควรเป็นเยี่ยงอย่างเอากล่องกาวดักหนูมาพัดนี่ก็ได้เหรอนี่ก็ได้เหรอชักเสี่ยงชีวิตแล้วเนี่ยจะกินได้ไหมเนี่ยเราก็รอกันต่อไปแล้วโอเคตอนนี้ก็ไฟก็พร้อมแล้วนะดูซะว่าทำสำเร็จนะฮะใช้เวลารอฟ้ามืดแล้วเนี่ยก็คือตอนนี้เอาไก่มาละนี่คือไก่ที่เราห่อฟอยล์เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือข้างในเป็นไก่ฟอยล์ใช่ไหมครับเจ๊พลอยคิดว่ามันจะออกมาเป็นไงบ้างครับ ก็คิดว่าน่าจะอร่อย จริงเปล่าจริงหรือแน่หรือ แน่สิ ไม่ยั่วนะ ไม่รู้ว่าสิ ร้องไงต่อวะ เดี๋ยวดูอ่ะ โอเคขอบคุณโอเคเดี๋ยวนี่ครับฐานมันคุแล้วเว้ยเฮ้ยใช้ได้นะกว่าจะทำสำเร็จนะฮะหมดเอกสารออฟฟิศไปเป็นปึกนะฮะหมดต้นไม้ใบหญ้าในสวนไปอีกเยอะนะฮะโอเคเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวจะอบลงควันในนี้เนาะไว้สักกี่นาทีดี ก็ เดี๋ยวก่อนเอากล่องกาวดังหนูไว้ก่อนนะ ลมไปสักครึ่งชั่วโมง ฮะสุกเหรอไก่ตัวหนึ่งเลยนะ ก็คิดว่าสุกนะ น่าจะนะโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่า มันจะออกมาอีท่าไหนนะเปิดต่อสรุปเอาไงเอาไงเจ๊ โอเคคิดไปเลยค่ะเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไง มั่นใจไหมว่ากินได้ กินได้ คิ้ววันนี้คิ้วหายแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็งอกมาใช่ไหมคะ โอเคงั้นเดี๋ยวรอสักครึ่งชั่วโมงก่อนเปิดดูใหม่แล้วกันน้ำเมื่อเนาะไม่บอกไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ยหิวเว้ยโอเคไปเปิดเลยนั่นดูสิกินได้ยัง เวลาผ่านไปชั่วโมงเลยนะเมื่อกี้ตอนครึ่งชั่วโมงแกะดูแล้วมันยังไม่สุกนะก็เลยใช้เวลา1 ชั่วโมงตัดไปแทนโอเคครับเชฟพลอยจะเวิร์กหรือไม่เวิร์กนะฮะ เฮ้ยซัมเมอร์นั่งลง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 ก่อนเดี๋ยวให้กินซัมเมอร์ไม่ฟังนะฮะชั่วโมงนี้บอกเลยไม่เอาโอ้ยสีมันได้มาก สุกแล้ว โอ้จะเหมือนไก่อบมากกว่าไก่ย่างนะนี่ ก็คือเราก็ไก่อบไงเราทำไก่อบเลย เหรอ ไก่ย่าง ทำไก่อบอ่ะ ใช่ ตอนแรกคิดว่าไก่ย่าง ก็ได้มีคนเดียวใช่ไหมเนี่ยได้ยังอะครับเชฟพลอยไม่เอาซัมเมอร์ ต้องเอาซ่อมมา จ้อม มาจิ้มให้หน่ อะ อย ไรนะต้องเอาซ่อมมานะ เอาจ้อมมาจิ้มให้หน่อย ซ่อมมาชิมไหมโอเคเดี๋ยวเราซ่อมก่อนนะครับโอเคซ่อมช้อนซ่อมมาแล้วนะแล้วชิมน้ำก่อนเป็นไงครับอาการเป็นยังไงบอกหมอสินิ่งครับนิ่งเดี๋ยวอันตรายนะไม่พูดด้วยก็ใช้ได้นะรสชาติเหมือนพวก มันสุกแล้วนะ น้ำมันไปหน่อยนะหน้าสดตามมัน น้ำ ด้ว มั ย น เราจะน้ำมันจากไก่ สุกแล้วสุกแล้วโอเค ไหนดูสิทำดูใกล้ ชิมหน่อยนะ เฮ้ยสุกเลยลองชิมสิจุยซี่แค่ไหนแกะออกมาเลยก็ได้ นุ่มมากอะ นุ่มเลยเหรอ นุ่มแบบเนี่ยเห็นไหมนุ่มเลย
ชิม ใครชิม เธอล่ะค่ะเชฟก็ชิมก่อน เป็นไงคะ ตายเปล่าใช่ไหม ก็ตายครับ ไม่ไว้ใจ เป็นไงขอ reaction หน่อยสิ แค่นี้เหรอ คือสุกแล้วเรียบร้อย งั้นแกะทั้งหมดเลยก็ได้มั้งจะ ไม่เดี๋ยวเอาไป ไม่ได้แกะดูทั้งหมดไง มันแกะยาก ไม่แล้วจะถ่ายคลิปยังไงล่ะไหนขออนุญาตก่อน ก็ นะ จะอบต่ออีกนิดนึงแล้วเนี่ยเราเก็บของเราอบแล้วก็ดึงออก อืมบอกเลยว่าโคตรแซ่บอร่อยมากครับจูซี่โคตรนี่ขอชิมนะให้เมื่อชิมหน่อยให้เมื่อชิมหน่อยให้น้องเมื่อชิมหน่อยนั่งก่อนน้องเมื่อนั่งก่อนน้องเมื่อนั่งก่อน นั่งลงนั่งลง น้องเมื่อนั่งลงนะคดีขาลงแล้วนั่งลงน้องเมื่อนั่งลง นั่งลงก่อน น้องเมื่อนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง นั่งลง เฮ้ย เป็นไงอาการเป็นยังไงบอกหมอสิเรียบปากแผลบๆแสดงว่าเด็ด ไก่มีความนุ่มมาก โอเค จะเปิดไปเลยไหม เปิดเลย ไม่ต้องอบแล้วแหละนี่กำลังได้เลยอะ เปล่าอยากให้มันร้อน โอ้โหไหนดูสิโอ้โหครับ ดูดีมากครับบอกเลย เป็นไงซีเจพอยเนื้อนี่นุ่มมากนะคะดู ยังแดงนิดป่ะ ยาง เอ้ยไม่แดงนี่หว่าโอเคแล้วแค่รอยช้ำใช่ปะ คือจนกระดูกแห้งขาวขนาดนี้ถ้ามันไม่สุกก็ไม่ใช่แล้ว ใช้ได้นะคะก็คือสูตรจากสารคดี มื้ออาหารมื้อแรกของมนุษย์จากการเผาไฟนะ นี่ไม่ใช่มั้งเนี่ยเราเผากันมั่วซั่วหมดนะก็ถือว่าไม่ได้เผาแต่ว่าเป็นการอบแทนเราใช้ นี่ ฟ ถ้า อย มี ล์ พริ นะ กปาปริก้าหน่อยจ้ะ ไม่ได้เอาจากบ้านมาเนาะโอเคแสดงว่ามื้อนี้โอเคไหมครับจันพลอยครับชิมครับ เอาให้คุณ ชิมก่อนเป็นไงครับเป็นไงครับ เหมือนกันแล้ว แบ่งกันคนละครึ่งกับเมอร์เมอร์กินใหญ่เลยไหนขอแบบขอเนื้อส่วนตัวบ้างดิเนี่ย ต้มหน่อย เอาซ่อมไปเนื้อส่วนตัวบ้างจะจุยซี่อยู่ไหมโอ้จุยซี่มากต้องเข้าไปดูใกล้ๆนะรอกล้องซูมนิดหนึ่งเห็นนะจะเห็นความจุยซี่หรือว่าความฉ่ำของเนื้อมากนะในวิธีนี้โอเคครับใช้ได้อยู่เพราะว่าเนื้อคือไก่มันไม่ได้เสียความไม่ได้เสียน้ำซุปในตัวมันไปเลยเนาะ ใช่ ก็คือมันอยู่ในฟอยล์หมดเลยนะโอเคลองดูกดโฟกัสไม่ได้นะมันเนี่ย ก็เดี๋ยวถ้าเราทำน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มแจ่วเวอร์โอ้โหเลิศนะ นี่ครับเนื้อมันเนียนมากนะแต่ว่าถ้าคนที่ชอบกรอบๆเราชิมก่อนนะจัดไว้เลยครับเราขอไปจัดลงจานเรียบร้อยก่อนนะโอเคปิดคลิปนะครับจานเชฟครับถือว่ามื้ออาหารวันนี้สักเซนไหมหมูแมมเมอร์เอพิโซด1ถือว่าวันนี้สักเซนนะครับภารกิจแรกอาบน้ำน้องเมอร์เรียบร้อยภารกิจ2ทำไก่เรียบร้อยต่อไปก็ขออนุญาตไปจัดจานเรียบร้อยก่อนแล้วก็แบ่งกับน้องเมอร์กินดีกว่าเนาะน้องเมอร์แม่บ๊ายบายหน่อยดีขาบ๊ายบายหน่อยโอเคครับวันนี้หมูแมมเมอร์ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ